หยุดคิดสักครู่ครับถ้าเมื่อ66ล้านปีก่อนหินอวกาศขนาดมหึมาที่พุ่งเข้าหาโลกด้วยความเร็วกว่า 70,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้ชนโลกของเราถ้ามันเฉียดผ่านไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรจะเกิดอะไรขึ้นข่าวร้ายก็คือคุณอาจไม่มีโอกาสเกิดมานั่งดูคลิปนี้เลยครับลองจินตนาการถึงโลกในยุคปัจจุบันโลกที่การเวลาไม่เคยถูกรีเซ็ตและไดโนเสาร์ไม่เคยสูญพันธุ์แต่พวกมันกลับมีเวลายึดครองและส่งต่อสายพันธุ์มาอีก66ล้านปีเต็มๆเคยสงสัยไหมครับว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวเราบนโลกใบนั้นจะมีหน้าตาแปรเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วสิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์เมื่อพวกมันต้องผ่านการปรับตัวและวิวัฒนาการต่อมาจนถึงตอนนี้หน้าตาและเนื้อแท้ของพวกมันจะกลายสภาพไปเป็นอะไรพวกมันจะน่ากลัวขึ้นหรือมีความลับอะไรซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ใหม่ที่เราไม่เคยจินตนาการถึงและที่สำคัญที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับเหล่านั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างพวกเราจะอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่อาหารหรือจริงๆแล้วประวัติศาสตร์ของพวกเราอาจจะไม่มีวันได้เริ่มต้นขึ้นเลยตั้งแต่แรกคืนนี้ Just Law จะพาทุกคนเดินทางสู่โลกคู่ขนานที่น่าพิศวงและอาจน่ากลัวที่สุดโลกหนึ่งที่มนุษย์เคยจินตนาการขึ้นมาโลกที่อุกกาบาตไม่เคยชนโลกถ้าสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดบนโลกใบนี้ไม่ใช่มนุษย์ล่ะครับแล้วเมื่อ66ล้านปีก่อนอุกกาบาตไม่เคยชนโลกผู้สร้างอารยธรรมในตอนนี้อาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีดวงตาของนักล่าสมองขนาดใหญ่และวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์กินเนื้อตัวเล็กที่กำลังจ้องมองเราอยู่ด้วยปัญญาที่ไม่ต่างจากมนุษย์สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนคือให้อุกกาบาตไม่ชนโลกก็ยังต้องเจอยุคน้ำแข็งหลายระลอกอยู่ดีครับและความหนาวเย็นสุดขั้วนี่แหละคือตัวเร่งวิวัฒนาการที่น่ากลัวที่สุดปีคริสตศักราช 1982 ดร. เดล รัสเซลนักบรรพชีวินวิทยาชื่อดังได้สร้างความตื่นตะลึงให้โลกเมื่อเขาศึกษาไดโนเสาร์นักล่าสายพันธุ์ฉลาดล้ำลึกที่ยุคนั้นเรียกว่าทรออดอนแม้ปัจจุบันวิทยาศาสตร์จะเปลี่ยนไปใช้ชื่อ Stenonychosaurus ที่สูงระดับเอวหนักเท่าหมาใหญ่หรือสายพันธุ์ยักษ์ในตระกูลอย่าง Latenivenatrix ที่ยาวถึง3 เมตรครึ่งและหนักร่วม100กิโลกรัมแต่จุดร่วมที่น่ากลัวของพวกมันคือมีดวงตาคู่หันมาด้านหน้าหยิบจับสิ่งของได้ดีและมีสมองที่ใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดตัวคำถามคือเมื่อยุคน้ำแข็งมาเยือนสัตว์ไม่มีกรอบพวกนี้จะรอดได้อย่างไรคำตอบคือพวกมันต้องใช้สมองหากปล่อยให้สืบทอดสายพันธุ์ต่อมาอีก66ล้านปีขีดจำกัดของมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนดร. รัสเซลได้สร้างโมเดลสมมุติที่เรียกว่าไดโนเสาร์หรือมนุษย์ไดโนเสาร์ขึ้นมาเมื่อสมองขยายใหญ่ร่างกายจึงปรับมายืน2 ขาตั้งตรงหางหดสั้นหายไปนิ้วมือพัฒนาจนมีนิ้วหัวแม่มือที่หยิบจับและจุดไฟสร้างความอบอุ่นได้ในอดีตดร. รัสเซลคาดว่าพวกมันจะสูงแค่130 ถึง 150 เซนติเมตรแต่ลองคิดดูครับถ้าพวกมันฉลาดจนเรียนรู้เรื่องการทำปศุสัตว์การจัดสรรทรัพยากรและเข้าถึงหลักโภชนาการไม่ต่างจากเราสารอาหารเหล่านั้นจะเร่งให้ร่างกายของพวกมันสูงใหญ่ขึ้นมาถึง170 ถึง 180 เซนติเมตรกลายเป็นสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาในสเกลสัดส่วนแบบ1 ต่อ 1ที่มายืนจ้องตาประจันหน้ากับเราได้พอดีจริงอยู่ครับที่นักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เชื่อว่าพวกมันอาจไม่ได้หน้าตาคล้ายมนุษย์ขนาดนั้นแต่คำถามที่น่าสะพรึงกลัวกว่ารูปร่างหน้าตาก็คือถ้าไดโนเสาร์กลุ่มนี้สร้างภาษาสร้างวิทยาศาสตร์และสร้างอารยธรรมได้สำเร็จมันหมายความว่ามนุษยชาติไม่เคยเป็นเป้าหมายสูงสุดของวิวัฒนาการเลยใช่ไหมในขณะที่สิ่งมีชีวิตทรงปัญญากำลังปรับตัวด้วยสมองเหล่ายักษ์ใหญ่ตัวอื่นบนพื้นแผ่นดินก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปจนเราจำไม่ได้เช่นกันลืมภาพจำของไดโนเสาร์ผิวหนังเกลี้ยงๆคล้ายจระเข้ในภาพยนตร์ไปได้เลยครับ
ลองจินตนาการถึงยักษ์ใหญ่กินพืชอย่างซอโรพอดหรือไทพานโนซอร์จากในอดีตที่เคยตัวยาว 40 เมตร หนักเฉียด 80 ตัน พอๆกับเครื่องบินโบอิงแต่เพื่อเอาชีวิตรอดจากยุคน้ำแข็งพวกมันเลือกที่จะลดความยาวลงเหลือราวๆ 20 เมตร ลำตัวหนาล่ำเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อและชั้นไขมันหนาเตอะพร้อมกับวิวัฒนาการขนหนาฟูคล้ายช้างแมมมอธปกคลุมทั่วร่างเมื่อมองจากระยะไกลพวกมันจะไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานคอยาวอีกต่อไปแต่คือภูเขาหิมะที่มีชีวิตกำลังเคลื่อนตัวฝ่าพายุแช่แข็งแต่นั่นยังเทียบไม่ได้กับชะตากรรมของราชานักล่าอย่างไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ย้อนไป 66 ล้านปีก่อน T-Rex คือจักรกลสังหารขนาดยักษ์ยาว 12 เมตร สูงท่วมตึก 2 ชั้น และหนักถึง 9 ตัน แต่เพื่อไล่ล่าเหยื่อในโลกยุคใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว มันกลับยอมลดขนาดตัวเองลงครึ่งหนึ่งเหลือความยาวราวๆ 6-7 เมตร ความสูงเท่าตึกชั้นเดียวแต่มันกลับวิ่งเร็วขึ้นและฉลาดขึ้นเป็นทวีคูณขาที่ยาวและเพรียวช่วยให้สับฝีเท้าได้อย่างทรงพลังระบบประสาทและสมองถูกยกระดับจนกลายเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบร่างกายของมันถูกปกคลุมด้วยขนหนาซับซ้อนคล้ายนกกลาเหยื่อเพื่อควบคุมอุณหภูมิมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์อีกต่อไปแล้วครับแต่นี่คือผลลัพธ์สูงสุดของวิวัฒนาการและเมื่อมันเฝ้ามองเหยื่อด้วยดวงตาที่เฉียบคมคุณอาจไม่เรียกมันว่าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์อีกต่อไปแต่จะเรียกมันว่า Neo Tyrant ราชาองค์ใหม่แห่งโลกที่กรงเล็บไม่เคยสูญพันธุ์แต่ความน่าตื่นตาตื่นใจของโลกที่ไม่ถูกอุกกาบาตชนไม่ได้จบอยู่แค่บนพื้นดินเท่านั้นครับเพราะทั้งท้องฟ้าและมหาสมุทรในโลกยุคปัจจุบันก็ถูกยึดครองโดยทายาทของสิ่งมีชีวิตโบราณที่วิวัฒนาการต่อเนื่องมานานกว่า 66 ล้านปีเช่นกันลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าลืมภาพ Quetzalcoatlus สัตว์เลื้อยคลานบินได้ในอดีตที่เคยกางปีกกว้างถึง 11 เมตร ยืนสูงเท่ายีราฟตัวเต็มวัยตัวใหญ่พอกับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปได้เลยครับเพราะแรงกดดันจากยุคน้ำแข็งและการแข่งขันกับนกโบราณผลักดันให้มันยอมลดขนาดตัวลงจนเหลือกางปีกกว้างประมาณ 5-6 เมตรซึ่งนั่นยังคงใหญ่โตมโหฬารกว่านกอินทรีหรือนกอัลบาทรอสยักษ์ในโลกของเราเกือบเท่าตัวและกว้างพอๆกับเครื่องร่อนทั้งลำเพื่อแลกกับความคล่องตัวและระบบเผาผลาญที่อึดขึ้นร่างกายของมันถูกปกคลุมด้วยขนแน่นหนาเพื่อสู้ความหนาวสมองและประสาทสัมผัสถูกยกระดับจนกลายเป็นนักล่าเวหาที่ฉลาดล้ำมีพฤติกรรมรวมฝูงที่ซับซ้อนพวกมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดบินได้อีกต่อไปแต่คือเจ้าแห่งท้องฟ้าแห่งโลกยุคใหม่และถ้าเราดำดิ่งลงไปใต้ผืนน้ำลึกสิ่งมีชีวิตที่ครองตำแหน่งสูงสุดของมหาสมุทรอาจไม่ใช่วาฬเพชฌฆาตและไม่ใช่ฉลามขาวแต่คือทายาทของอสูรกายในตำนานอย่างโมซาซอร์หากย้อนไปในอดีตโมซาซอร์คือสัตว์เลื้อยคลานทะเลยักษ์ที่ยาวได้ถึง 18 เมตรและหนักกว่า 15 ตันทว่าตลอด 66 ล้านปีที่ผ่านมาพวกมันไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้นแต่กลับเลือกปรับรูปทรงให้สมบูรณ์แบบโดยย่อสัดส่วนลงมาเล็กน้อยเหลือความยาวประมาณ 10-12 เมตรไล่เลี่ยกับวาฬสเปิร์มมันวิวัฒนาการจนมีรูปร่างเพรียวลื่นมีชั้นไขมันหนาเตอะใต้ผิวหนังเพื่อกักเก็บความร้อนในกระแสน้ำเย็นและมีระบบปอดที่ดำน้ำได้อึดใกล้เคียงกับวาฬสมัยใหม่เกล็ดหยาบๆแบบกิ้งก่าทะเลหายไปกลายเป็นผิวเรียบเนียนเพื่อลดแรงต้านน้ำสมองและชั้นเชิงการล่าถูกยกระดับจนถึงขีดสุดพวกมันคือวาฬเพชฌฆาตแห่งโลกคู่ขนานนักล่าที่วิวัฒนาการจนไร้ช่องโหว่และยึดครองจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในมหาสมุทรมันเป็นโลกที่น่าตื่นตาตื่นใจใช่ไหมครับโลกที่กรงเล็บและเกล็ดไม่เคยเลือนหายท้องฟ้ายังคงเป็นอาณาจักรของเหล่านักล่าเวหามหาสมุทรถูกปกครองโดยโมซาซอร์และผืนดินยังคงเป็นของทายาททีเร็กซ์แต่ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้
กลับมีความจริงที่ทั้งน่าเศร้าและน่าขนลุกซ่อนอยู่เพราะในวันที่สายพันธุ์เหล่านั้นเรืองอำนาจบรรพบุรุษสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างพวกเราเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆคล้ายหนูที่ต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆอยู่ใต้ผืนดินในเงามืดอันยาวเหยียดของเหล่ายักษ์ใหญ่พวกมันไม่ใช่ผู้ปกครองแต่เป็นเพียงผู้รอดชีวิตที่รอวันถูกล่าและในวันที่อุกกาบาตพุ่งชนโลกเมื่อ66ล้านปีก่อนสำหรับไดโนเสาร์นั่นคือวันสิ้นโลกแต่สำหรับบรรพบุรุษมนุษย์มันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเพราะหากไม่มีโศกนาฏกรรมครั้งนั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคงไม่มีวันได้ก้าวขึ้นมาครองโลกจะไม่มีลิงไม่มีมนุษย์ไม่มีอารยธรรมและไม่มีพวกเราดังนั้นหากอุกกาบาตในวันนั้นเบี่ยงเบนเส้นทางไปเพียงเศษเสี้ยวองศาโลกใบนี้อาจยังคงขับเคลื่อนไปด้วยความลึกลับเต็มไปด้วยชีวิตและยิ่งใหญ่เกินจินตนาการเพียงแต่ว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ยืนมองมันอยู่เลยแม้แต่คนเดียวและเพื่อนๆล่ะครับระหว่างโลกของมนุษย์ในวันนี้กับโลกคู่ขนานที่ไดโนเสาร์ครองโลกคุณอยากใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบไหนมากกว่ากันลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยครับและถ้าชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์และโลกคู่ขนานที่น่าพิศวงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปของ Just Law เพราะทุกตำนานมีที่มาและทุกความจริงมีเบื้องหลังและพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ